สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้นะครับก็อยู่กับ Power Supply ตัวหนึ่งนะครับก็ตัวนี้เป็นระดับที่หนักมากนะหมายความว่าน้ำหนักเขาเยอะนะครับแล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับยังไม่ได้แกะนะแล้วก็อาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราวัดไฟก่อนนะครับวัดไฟที่สายก่อนนะครับสายไฟเข้ามาปกติไหมนะครับไฟ AC เข้ามาปกตินะเรียบร้อยนะครับเสียบเข้าไปนะครับเปิดนะผมเปิดนะครับตัวนี้นะครับไฟสแตนด์บายไม่ออกนะครับไฟสแตนด์บายไม่ออกนะตัวนี้นะไฟสแตนด์บายไม่ออกนะครับสามารถซ่อมง่ายกว่าออกแล้วเปิดไม่ติดหรือเปล่านะครับมันก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับวงจรที่เป็นไดอะแกรมที่อยู่ในความทรงจำของเรานะตัวนี้นะสายเขียวนะครับก็คือไฟ power on นะสีม่วงนะครับสีม่วงนะครับก็คือไฟ standby นะครับเสียบกันเลยสีม่วงแล้วก็เสียบสายสีดำนะครับเนี่ยไฟ standby ไม่ออกนะครับเนี่ยผมเปิด power supply แล้วนะครับไม่ออกนะครับไม่ออกเลยนะครับเจอแบบนี้ผมก็ยิ้มเลยนะครับจะง่ายหรือเปล่านะครับเปลี่ยน IC standby อย่างเดียวก็จบไหมนะครับมันมีขั้นตอนการเช็คนะครับเราก็ต้องมีไดอะแกรมอยู่ในความทรงจำของเรานะครับเรื่องของ power supply นะตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นไม่ฮาร์ปบิตก็ฟูลบิตแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เดี๋ยวผมปิด power supply ก่อนนะครับถอดปลั๊กออกนะครับครับผมเราก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็มีซีเก็บประจุเนาะแล้วก็มีขดลวดฟิลเตอร์นะครับตรงนี้ไฟเข้ามานะไฟสูงไฟบ้านเข้ามานะครับแล้วก็ผ่านฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็จะฟิลเตอร์ทั้งฝั่งนิวตันแล้วก็ไลน์นะครับให้มีการดูดสัญญาณให้มีการถ่ายโอนหรือมีการบาลานซ์สัญญาณนะแล้วก็จะก่อนที่จะเข้าฟิลเตอร์นะครับก็จะมีฟิลก่อนนะเดี๋ยววัดฟิลนิดนึงนะครับฟิลขาดไหมนะครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราซ่อม power supply เนี่ยนะครับจุดฟิลเนี่ยนะครับจุดฟิลเนี่ยเราควรจะตรวจสอบนะถ้าเกิดฟิลไม่ขาดมันจะต้องดังแบบนี้นะฟิลไม่ขาดนะฟิลขาดไหมนะครับฟิลขาดนะครับฟิลขาดเรียบร้อยนะครับงานง่ายแล้วเปลี่ยนฟิลไปก็จบไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเปลี่ยนฟิลไม่จบนะครับเปลี่ยนฟิลไม่จบนะเราจะต้องเช็คตามลำดับนะฟิลขาดเพราะอะไรนะครับฟิลขาดเพราะ1นะครับกระแสผ่านสูงมากสมมติว่าตัวนี้เป็นฟิล5แอมป์กระแสผ่านประมาณ 6-7 แอมป์ขาดแน่นอนฟิลตัวนี้เป็นฟิล10 แอมป์กระแสผ่าน10 แอมป์11 แอมป์ขาดแน่นอนนึกภาพตามนะครับฟิลขาดเนี่ยแสดงว่ามีการช็อตจำนวนมหาศาลมากมันถึงขาดได้เพราะถ้าฟิลไม่ขาดเนี่ยนะครับก็แสดงว่าโหลดไม่มีการช็อตมันเลยไม่ขาดแต่ถ้าฟิลขาดเนี่ยแสดงว่า1นะครับด้วยจังหวะนั้นโหลดกินกระแสสูงมันก็เลยขาดนะครับแต่เราอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเราเห็นฟิลขาดแบบนี้นะเราก็ต้องไล่เช็คตามลำดับนะครับมีการช็อตไหมนะครับหลักการซ่อม power supply นะครับก็เหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับหรือเหมือนกับระบบไฟฟ้าทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับถ้าเปรียบเสมือน power supply ตัวนี้มันเป็นเครื่องเชื่อมเนี่ยนะครับไฟออกพวกนี้นะครับก็หมายถึงไฟหน้าตู้เครื่องเชื่อมนะครับมันก็คือไฟออกนึกภาพตามนะก็คือไฟเชื่อมหน้าตู้นั่นแหละนะครับขดลวด PFC ใหญ่มากนะตรงนี้เป็น PFC ใหญ่มากนะครับตรงนี้นะใหญ่แบบเนี่ยก้อนใหญ่เลยนะครับแสดงว่าประสิทธิภาพการบูสต์เนี่ยนะครับจะบูสต์กระแสได้ดีมากนะครับบูสต์ทั้งแรงดันบูสต์กระแสได้ดีจะทำให้การสะสมพลังงานเนี่ยนะครับมีความเสถียรภาพสูงนะครับขดใหญ่มากนะครับขดใหญ่มากเนื่องจากว่าบอร์ดนี้นะเป็นบอร์ดดำนะครับการที่เราถ่ายทำนะครับมันก็ลำบากกับการมองเห็นของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขออธิบายเป็นแผนภาพแล้วกันนะครับ
แผนภาพเนี่ยผมได้ร่างออกมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับพบว่านะครับมันมีการจัดรูปแบบในเรื่องของ PFC คูณ4นะครับ PFC คูณ4หรือนะครับมีการสวิตช์สัญญาณ PFC แบบโดยใช้ MOSFET 4 ตัวขนานกันโดยทำงานกันเป็นคู่นะครับคู่ละ2นะครับทำงานพร้อมกันนะครับคู่3กับคู่4นะครับทำงานพร้อมกันระบบไดร์พลังงานตัวนี้นะครับไดร์พลังงานหลักเนี่ยเป็นไฟ12โวลต์ไปให้ใช้งานเนี่ยไฟ5โวลต์12โวลต์ระบบตัวนี้เป็นระบบ two switch flyback นะครับหรือเป็น two flyback เป็นรูปแบบของ flyback นะครับแต่เป็นรูปแบบของทำงานแบบสลับกันนะครับเนี่ย flyback ก็คือมันจะมี MOSFET ตัวหนึ่งนะครับขาซอสเนี่ยแตะกาวเนี่ยนะครับเป็นการกระชากสัญญาณลงมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ MOSFET ตรงนี้เป็นการชาร์จพลังลงมานะครับ MOSFET ตัวนี้นะเป็นการชาร์จพลังลงมาปุ๊บนะครับพลังก็จะลงมานะครับพอลงมาได้สักจังหวะหนึ่งตรงนี้ก็จะออนตามพอออนตามเนี่ยนะครับไฟก็ครบกราวนะครับก็จะเกิดการเหนี่ยวนำพอเปิดพร้อมกันปั๊บไฟก็จะวิ่งลงมาแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ลงกราวไปนะครับตัวนี้นะแล้วก็การไดร์ขาเกตเนี่ยนะครับก็เป็นระบบหม้อแปลงเกตไดร์เหมือนกันตัวนี้ใช้ชิป PWM นะครับรุ่น CM 6008นะ PWM เนี่ยนะครับใช้ชิป CM 6008นะครับเป็นค่ายของแชมเปี้ยนเป็นทั้ง PFC ในตัวแล้วก็ PWM ด้วยนะครับ PFC นะครับก็เป็นช่องสัญญาณหนึ่งส่วน PWM ก็เป็นอีกช่องสัญญาณหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปวัดดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าอะไรยังไงนะการวัดนะครับการวัดว่าช็อตไหมนะครับช็อตฝั่งไฟสูงไหมเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตำแหน่งของ C นะครับ C 400โวลต์นะครับตรงนี้นะครับหรือถ้าเป็น C 400โวลต์ก็คือตรงนี้นะครับโค้บวกอยู่นี้นะครับกราวนะคาปาซิเตอร์400โวลต์เขาขนานกันนะครับบวกต่อบวกลบต่อลบนะขนานกันนะครับขนานกันเนี่ยเราก็วัดช็อตตรงนี้ได้นะครับวัดช็อตเลยนะครับเดี๋ยววัดเลยนะบวกลบนะครับกับมิเตอร์จับมานะครับบวกลบนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไฟสูงไม่ช็อตแล้วฟิวขาดได้ไงอย่าเพิ่งมั่นใจ 100% ไฟสูงมันมีหลายส่วนอันนี้คือไฟเขาเรียกว่าไฟ400นะครับจุดไฟ400เนี่ยเราวัดก่อนนะครับมันมีจุดหนึ่งที่ต้องวัดนะครับเราเรียกว่าไฟ PFC นะครับจุด PFC เนี่ยมันจะไม่เชื่อมกับ400โดยตรงนะครับตรงนี้นะถ้าเรามาดูไดอะแกรมเนี่ยนะครับถ้าเราวัดเฉพาะตรงนี้นะครับถ้าเราวัดเฉพาะความต้านทานตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะไม่ได้รวมด้วยนะครับเพราะว่าจุด PFC กับจุด C ไฟสูงเนี่ยมันอยู่คนละอาณาเขตนะครับเพราะมันถูกขั้นด้วยเนี่ยไดโอดนะครับมันขั้นด้วยไดโอดนะครับไดโอดมันขั้นอยู่ถ้าเราวัดความต้านทานตรงนี้นะครับความต้านทานจะไม่สามารถย้อนขึ้นไดโอดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่ามั่นใจไปว่าตรงนี้ไม่ช็อตแล้วจุด PFC เราจะต้องวัดด้วยนะจุด PFC จุดที่จะวัดได้ดีที่สุดนะครับก็คือจุดที่เป็นขาเดรนของหน้า MOSFET นะครับขาเดรนของ MOSFET ก็คือขา2นะครับขา3ก็เป็นขาซอสนะครับขา3เป็นขาซอสก็ไปลงกราวนะครับแล้วก็วัดเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น PFC คูณ4ใช่ไหมมันก็ต้องใช้ MOSFET 4ตัวนะครับ MOSFET ก็คือซิงค์นี้นะครับเป็น MOSFET PFC นะครับอยู่ในนี้นะจุดตรงนี้นะครับเนี่ยจุดตรงนี้นะครับก็คือขา MOSFET นะครับขาเดรนของ MOSFET ก็คือขากลางนะครับเดรน MOSFET นะครับขากลางทั้งหมดเลยนะครับเราก็ไปเช็คขากลางเชื่อมกันหมดไหมเราก็เช็คได้นะครับถ้าขากลางเชื่อมกันหมดนะครับก็แสดงว่าจัดรูปแบบในเรื่องของการขนานนะอันนี้คือเชื่อมกันหมดนะครับเชื่อมกันหมดนะครับเนี่ยเชื่อมกันหมดเลยนะครับเนี่ยมีการเชื่อมกันหมดนะครับประมาณนี้นะไฟ PFC เนี่ยนะครับเขาจะรับมาจากนะครับจากหลังบิดไดโอดเลยนะครับ PFC เนี่ยเขาจะบูตไฟตรงนี้ขึ้นวิ่งทะลุไดโอดมาเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุนึกภาพตามนะเพราะฉะนั้นจุดที่จะวัดความต้านทานได้ดีที่สุดนะครับก็คือจุดตรงนี้ก็ได้นะครับจุดตรงนี้ก็ได้จุดตรงนี้ก็ได้แต่อย่าวัดหน้าไดโอดนะหน้าไดโอดเนี่ยเราถือว่าเป็นคนละอาณาเขตแล้วนะเราวัดตรงนี้นะครับผมวัดที่ตัวเก็บประจุนะเพื่อนๆดูนะครับตัวเก็บประจุไม่ช็อตนะอันนี้เราก็ใช้กราวที่ตัวเก็บประจุนี่แหละนะครับ
อันนี้คือหน้าขดลวดนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือขดลวดเขาทะแยงมาทางนี้นะครับก่อนไดโอดนะอันนี้คือไดโอดนะครับเนี่ยจะวิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ยดูครับได้ 0.1 หรือ 0.09 โวลต์อันนี้คือลีกแล้วลีกเรียบร้อยนะครับแสดงว่ามีการลีกนะครับใน MOSFET พวกนี้แน่เพราะว่าไฟ PFC เนี่ยไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งแตะกาวโดยตรงนอกจาก MOSFET เท่านั้น MOSFET เนี่ยจะเป็นตัวสวิตช์ลงกราวเพราะฉะนั้น MOSFET จะมีขาหนึ่งที่ลงกราวก็คือขาซอสเกตเดรนซอสนะครับขาซอสลงกราวขาเดรนลีกแล้วขาเกตล่ะขาเกตไม่ลีกนะครับแสดงว่าจุดขาเกตเนี่ยมีลีกนะบางอันมีลีกอันนี้ไม่ลีกขาเกตอันนี้ลีกนะครับขาเกตตรงนี้ไม่ลีกนะครับขาเกตตรงนี้ไม่ลีกแต่ขาเกตตรงนี้ลีกเนี่ยเห็นไหมต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับหรือแทบช็อตไปเลยนะครับขาเดนลีกขาเกตลีกเนี่ยมอสเฟต1 ใน 4ตัวนี้มีปัญหาแล้วใช้การแทงไฟไม่ได้มอสเฟตพวกนี้มันต่ออยู่กับซิงค์นะครับแทงไฟไปนะครับก็มันก็ร้อนอยู่มันก็น่าจะร้อนอยู่นั่นแหละแต่ว่าเราคำดูเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับเพราะยังไงเวลาเอาออกเราก็ต้องแกะซิงค์ออกอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตะกั่วรีดฟรีเวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้องแกะซิงค์ออกนะครับส่วนการแกะการอะไรเนี่ยก็เป็นความสามารถแต่ละคนนะเทคนิคผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมก็แกะแบบบ้านๆนั่นแหละครับก็ใช้หัวแรงบ้างนะครับใช้การแงะบ้างแซะแงะอะไรแบบนั้นนะครับมอสเฟตมีการช็อตแล้วนะครับแล้วก็จุดสำคัญนะครับจุดตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับมันก็คือทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยครับทรานซิสเตอร์ไดร์เนี่ยนะครับวัดดูด้วยนะครับก็จะมีNPN นะครับ PNP NPN เนี่ยเดี๋ยวเราวัดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับทรานซิสเตอร์ไดร์มีปัญหาไหมทรานซิสเตอร์ไดร์มีปัญหาไหมนะไปวัดกันนะครับตรงนี้นะการวัดทรานซิสเตอร์ในวงจรเนี่ยนะครับเราจะต้องดูว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนเป็น PNP หรือตัวไหนเป็น NPN นะครับเราจะต้องรู้ว่ามันเป็น NPN หรือ PNP ก่อนนะครับก็ดูจากโค้ดนะครับดูจากโค้ดแล้วก็ดูลักษณะการวางวงจรตัวนี้คือ PNP นะครับ PNP นะ2ตัวนี้นะครับคือ NPN เขาจะใช้ PNP คู่กับ NPN นะครับช่วยในการสวิตช์ NPN PNP NPN PNP นะเดี๋ยวเราไปวัด NPN ก่อนนะครับ NPN ขั้วบวกนะครับจับขาเบสนะมีโวลต์ต่อคอม 0.5 โอเคนะครับยังไม่ช็อตมีโวลต์ต่อคอม 0.5 โอเคนะครับคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะจากนั้นวัดขา C ไปขา E บ้างนะครับ E ไป C มีโวลต์ต่อคอมขึ้นสูงนะครับยังไม่ช็อตนะครับตัวที่2มั่งนะครับ NPN นะครับขั้วบวกจับขาเบสนะครับมีโวลต์ต่อคอมนะ 0.5 นะมีโวลต์ต่อคอมนะครับขา C บ้างมีโวลต์สูงนะครับยังไม่ช็อตนะ PNP ล่ะนะครับ PNP ขั้วลบจับขาเบสนะครับขั้วลบจับขาเบสนะมีโวลต์ต่อคอม 0.5 เห็นไหมครับจากนั้นวัดขา E นะครับมีโวลต์ต่อคอม 0.6 นะครับยังไม่ช็อตนะโอเค PNP ตัวนี้บ้างนะครับขั้วลบจับขาเบสขั้วบวกไม่ช็อตนะมีโวลต์ต่อคอมนะครับมีโวลต์ต่อคอมนะครับเนี่ยถ้าเราวัดแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ช็อตนะ 0.5 เห็นไหมครับแล้วก็ขา E บ้างนะครับนี่ก็ไม่ช็อตมีโวลต์ต่อคอม 0.5 แต่เราอย่าลืมวัดขา C กับขา E นะเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะครับเราอย่าลืมวัดขา E กับขา C นะครับว่าไฟข้ามฝั่งกันได้อิสระไหมนะครับมืดเลยครับเนี่ยช็อตนะครับเนี่ย
E กับ C ช็อตกันนะครับE กับ C ตัวนี้ช็อตกันไหมตัวนี้ไม่ช็อตนะครับแต่ก็ลีกนะจริงๆจะต้องวัดค่าไม่ขึ้นนะครับเนี่ยครับเหมือนมีการลีกนะครับวัดได้ทั้งสองฝั่งมันลีกนะครับฝั่งนี้จะต้องวัดไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ช็อตนะครับเนี่ยช็อตเรียบร้อยนะครับเนี่ยช็อตนะทรานซิสเตอร์ไดมีปัญหาเปลี่ยน4ตัวไปเลยครับเพราะว่ามันอยู่คู่กันยังไงมันก็มีแนวโน้มจะเสียแล้วเดี๋ยวเราแกะเอาก่อนนะครับแต่เราอย่าลืมถ่ายรูปไว้นะว่าฝั่งไหนเป็น PNP ฝั่งไหนเป็น NPN เวลาเราออกนะครับจากนั้นก็วัดรีเช็คในวงจรนะครับจากนั้นเช็คความต้านทานตรงนี้หลังจากเอาทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกแล้วความต้านทานตัวนี้ขึ้นไหมถ้าความต้านทานตรงนี้ขึ้นแสดงว่า MOSFET ไม่เสียเราก็ไม่ต้องแกะ MOSFET ออกนะครับอันนี้เป็นลักษณะการซ่อมลำดับวงนอกก่อนเพราะว่า MOSFET ตรงนี้แกะยากนะครับเราก็ไปหาสาเหตุอื่นก่อนนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือสาเหตุและของเครื่องเสียนะครับเราไปวัดย่านความต้านทานบ้างนะครับวัดตรงจุด PFC ว่าเขามีความต้านทานเท่าไหร่ความต้านทานจุด PFC เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ200 โอห์มเท่านั้นเองและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ฟิวขาดนะครับไฟ300 โวลต์นะครับผ่านจากบิดไดโอดมาเนี่ยเป็นไฟ300 โวลต์เจอความต้านทานเข้าไป200 โอห์มนะครับไฟผ่านได้เท่าไหร่นะครับไฟผ่านได้ตั้ง 1.5 แอมป์เห็นไหมครับอยู่ดีๆก็ผ่านไปแล้ว 1.5 แอมป์เนี่ยแสดงว่ามันมีลีกนะครับแสดงว่าฟิวขาดเนี่ยก็เพราะตรงนี้เลย PFC เขาลีกครับลีก200 โอห์มถ้าไฟ300เราต่อเข้ามาตอนนี้เลยเนี่ยตู้มแน่นอนนะครับตู้มเลยหรือ MOSFET จะไม่ระเบิดอะไรมันจะเสียหายบานปลายมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจซ่อมเนี่ยให้ความต้านทานเขาขึ้นก่อนในวงจรหลังจากที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับก็แกะยากพอสมควรนะเพราะเป็นตะกั่วรีดฟรีนะครับวิธีการแกะนะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ลวดซับตะกั่วนะครับแล้วก็ใช้บัตรกีปลายแหลมๆนะครับแล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับจิ้มไปปุ๊บมันจะดูดตะกั่วขึ้นมานะครับมันจะดูดตะกั่วขึ้นมานะเราไม่ต้องใช้ตัวดูดตะกั่วเลยนะครับตัวดูดตะกั่วจะดูดออกไม่ได้นะครับตะกั่วรีดฟรีนะครับมันแห้งเร็วมากนะมันแห้งเร็วผมถอดมาแล้วนะครับด้วยสภาพบอร์ดที่สวยงามเหมือนเดิมนะก็นะครับตัวนี้ก็คือสภาพ MOSFET นะครับบิดไดโอดนะครับวัดดูนะครับไม่มีช็อตนะส่วน MOSFET นะครับก็มีตัวหนึ่งระเบิดไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยระเบิดไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยง้างออกมาได้เลยเนี่ยนะครับง้างออกมาแบบนี้เนี่ยระเบิดนะครับน่าจะเกิดจากการใช้งานหนักนะครับMOSFET ระเบิดนะครับเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุที่ระเบิดนะครับก็อาจจะมาจากทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยนะครับมันช็อตก่อนนะครับพอทรานซิสเตอร์ไดช็อตเนี่ยจากนั้นนะครับมันก็จะลากให้ตัวต้านทานนะครับ4 โอห์มเนี่ยที่ควบคุมการไดขาเกตเนี่ยนะครับยืดนะครับหลังจากนั้น MOSFET ก็ระเบิดนั่นเองนะประมาณนั้นหมายความว่าหรือ MOSFET อาจจะระเบิดก่อนนะครับแล้วก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ไดระเบิดตามนะครับหรือช็อตตามนะก็เป็นได้อาการแบบนี้นะครับกระทบกระเทือน IC PWM หรือ IC PFC ไหมนะครับก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะไปเช็คว่า IC PWM หรือ ICCM 6800ตัวนี้นะครับเป็น PFC ในตัวแล้วก็ PWM ในตัวนะครับเป็น2 channel นะครับ2ทิศทางนะครับมาควบคุม PFC 1 ตัวแล้วก็ปล่อย PWM ควบคุมสัญญาณผ่านเนี่ยนะครับเพื่อผลิตไฟอีก1ตัวนะครับคราวนี้MOSFETระเบิดแบบนี้นะครับฟิวก็ไปด้วยนะครับฟิวขาดนะเนี่ยนะครับสภาพฟิวนะครับฟิวระเบิดเลยนะครับเราก็ไปดูฟิวกี่แอมป์นะครับก็เดี๋ยวเราใส่ฟิวก่อนนะครับใส่ฟิวจากนั้นปล่อยไฟเข้ามายังไม่ต้องใส่ MOSFET ภาค PFC นะไม่มี MOSFET ภาค PFC นะครับก็สามารถที่จะดูไฟสแตนด์บายได้เนี่ยนะครับฟิวระเบิดเลยนะเป็นฟิวกี่แอมป์นะครับเช็คก่อนนะครับทีนี้เป็นฟิว15 แอมป์นะครับฟิว15 แอมป์นะจดไว้นะครับต้องใส่ให้ตรงค่าเดิมเขานะครับถ้าฟิว15 แอมป์ขาดแสดงว่าจังหวะที่ระเบิดเนี่ยนะครับกินกระแสสูงนะครับ
วงจรการไดนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับถ้าช็อตหรือขาดเนี่ยนะครับอาจจะทำให้สัญญาณ PWM เนี่ยไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับมอสเฟตตัวใหญ่ก็เลยระเบิดนั่นเองนะอันนี้ระเบิดเลยนะครับคือถ้ามันช็อตแบบนี้นะครับเวลาเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนตัวเดียวเนี่ยนะครับพวกนี้มันก็จะได้รับผลพลอยไปด้วยนะครับมันก็จะอาจจะทำให้ตัวนี้ระเบิดมาอีกในอนาคตนะเวลาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับส่วนมอสเฟตที่ยังไม่เสียเนี่ยนะครับก็เก็บไว้ใช้ทำงาน DIY ได้นะครับอาจจะเก็บไว้ทดลองได้แต่ถ้าจะเอามาทำงานใช้งานจริงจังเนี่ยผมว่าไม่เหมาะแล้วนะครับไม่เหมาะแล้วนะส่วนบิตไดโอดนะครับก็ตามหลักง่ายๆก็วัดเหมือนไดโอดนั่นแหละครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ได้ยากเกินความเข้าใจนะอันนี้ก็ไม่ต้องวัดให้ดูก็ได้นะครับช่องอื่นก็มีทำเยอะแยะเลยนะครับการวัดบิตไดโอดนะการวัดมอสเฟตก็เหมือนกันนะครับวัดมอสเฟตก็เหมือนกันเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ที่เราวัดย่าน PFC นะครับก่อนที่เราจะแกะมอสเฟตชุดนี้ออกนะครับที่เขาระเบิดเนี่ยนะครับจะพบว่ามีความต้านทานประมาณ200โอห์มเท่านั้นเองไฟ300นะครับหารความต้านทาน200โอห์มนะครับก็กินกระแส 1.5 แอมป์เต็มเลยนะครับอยู่ดีๆเปิดไฟเข้ามาเนี่ยกินแล้ว 1.5 แอมป์ก็รั่วไหลเลย 1.5 แอมป์นะครับก็ทำให้ระเบิดเลยนะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่เราแกะมอสเฟตออกไปแล้วเนี่ยนะครับชุดที่อยู่ในแผงเนี่ยนะครับแกะมอสเฟตออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันมีพวกมอสเฟตเท่านั้นเองนะครับที่เชื่อมกับกราวโดยตรงนะครับมันมีขาหนึ่งเชื่อมกราวนะครับเดรนขาเดนถูกสวิตช์ลงกราวนะครับก็เกิดขึ้นความถี่วิ่งทะลุขดลวด PFC นะครับวิ่งเข้าไดโอดไปเก็บประจุไว้ที่ตัวเก็บประจุก็จะเป็นไฟ390โวลต์หรือ380หรือ350โวลต์ก็ตามจังหวะเขานะครับตอนนั้นมัน200โอห์มใช่ไหมมาดูตอนนี้นะครับตอนนี้ความต้านทานเท่าไหร่ครับ3 2 1นะครับตอนนี้ความต้านทาน111ก็ขึ้นเยอะแล้วนะครับเห็นไหมบางทีเขาก็จะขึ้นช้านะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่นะตอนนี้ความต้านทานเป็นอนานแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะใส่บิตไดโอดไปตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ใส่ฟิล5แอมป์นะครับแล้วก็ต่อไฟเข้ามาเทสไฟสแตนด์บายเราควรทำการเช็คทีละจุดนะครับใส่ฟิลเข้ามาใส่บิตไดโอดจากนั้นก็จะได้ไฟกระแสตรงเข้ามาก่อนนะครับเป็นไฟ300เรายังไม่ใส่มอสเฟต PFC นะครับพอเรายังไม่ใส่มอสเฟต PFC เนี่ยนะครับชุด PFC ก็ทำงานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่าไฟสแตนด์บายทำงานได้ไหมถ้าชุดสแตนด์บายตรงนี้นะครับอย่าง IC สแตนด์บายจะอยู่ตรงนี้นะครับ IC PFC จะอยู่ตรงนี้ IC PWM ชุดไดจะอยู่ตรงนี้นะครับมันเล็กครับถ่ายทำไม่สะดวกนะเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือ IC PWM นะครับเพื่อชุดไดพลังงานนะครับแล้วก็มี IC PFC ในตัวนะครับส่วนที่อยู่ใต้ซิงค์เนี่ยนะครับใต้ซิงค์ตัวนี้นะคือ IC Standby นะครับหรือถ้าเป็นตระกูลก็เป็นตระกูลพวก TNY นะครับถ้าเป็น TNY ก็ TNY 287 TNY 280อะไรแบบนั้นนะครับถ้าเป็น ICE ก็ 3BR 4765 JZ อะไรแบบนี้นะครับ IC Standby มีเยอะนะครับหลายค่ายนะแต่หลักการทำงานคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับไฟ Standby ออกลองกดเปิดดูพอกดเปิดปั๊บเราวัดสัญญาณรอครับวัดสัญญาณ PFC รอวัดสัญญาณ PWM รอเนี่ยถ้าสัญญาณออกมีการไดนะครับก็แสดงว่าใส่ชุด MOSFET PFC นะครับเครื่องก็จะกลับมาทำงานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราเช็คทีละจุดนะครับเดี๋ยวผมขอไปใส่ฟิลก่อนนะแล้วก็ใส่บิตไดโอดตัวหนึ่งนะครับเราก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้ใส่ฟิล3แอมป์นะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตอะไรตุ้มตามมาก็ให้ฟิลขาดไปนะครับแล้วก็ต่อบิตไดโอดเข้ามา1ตัวนะครับแล้วก็หลังจากที่เราต่อนะครับเราก็ไม่ควรจะลืมนะไม่ควรจะลืมเช็คว่ามันช็อตไหมเช็คว่าการต่อขาบิตไดโอดของเราเนี่ยมีการเรียงกระแสมาทางฝั่งบวกไหมทั้งฝั่งไลน์และก็นิวตันเนี่ยเวลาเราเช็คเนี่ยนะครับจะต้องมีย่านตกคอมไดโอดอยู่ผมต่อฟิลมาแล้วนะเช็คก่อนว่าจากฟิลมานะครับมาถึงขาบิตไดโอดไหมมาถึงเรียบร้อยนะครับจากขาบิตไดโอดมาเข้าเรคติฟายเรียบร้อยไหมนะครับเข้าเรคติฟายเรียบร้อยนิวตันเข้าเรคติฟายเรียบร้อยไหมนะครับวัดสลับกันจะต้องไม่ขึ้นนะครับเนี่ยไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากเรคติฟายมานะครับมาเข้าตรงนี้เรียบร้อยนะครับจากตรงนี้มีการช็อตถึงกราวไหมนะครับเราก็ต้องเช็คขั้วบวกช็อตถึงกราวไหมแบบนี้นะครับเราก็เช็คแบบนี้นะครับขั้นตอนนะ
เช็คตามลำดับนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะการซ่อมตามลำดับนะครับหมายความว่าเราเจอช็อตแล้วใช่ไหมแล้วก็ปลดตัวช็อตออกก่อนจากนั้นเราจะป้อนไฟมาเพื่อเช็คระบบสแตนด์บายนะก็เดี๋ยวป้อนไฟเข้ามานะครับผมใช้หลอดถ่วงนะถ้าเกิดว่ามีการช็อตอะไรก็จะเห็นหลอดสว่างนะเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับหลอดไม่สว่างนะวัดไฟ AC ก่อนนะครับไฟ AC เข้ามานะครับไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับวัดไฟ DC บ้างนะครับวัดไฟ DC นะครับไฟเข้ามานะครับถึงชุด PFC เรียบร้อยไหมนะครับเข้ามา318โวลต์เห็นไหมครับเข้ามาเรียบร้อยนะแล้วก็เข้ามาที่ตัวเกียร์ประจุเรียบร้อยเพราะว่าเราปลดชุด PFC ออกนะครับเราปลดชุด PFC ออกเนี่ยนะครับชุด PFC เขาก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าเครื่องยังไม่เปิดด้วยนะครับผ่านบิตไดโอดเรคติฟายมาได้318โวลต์นะครับ319โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นเราเช็คไฟสแตนด์บายนะครับเช็คไฟสแตนด์บายออกซิว่าขดลวดสแตนด์บายนะครับหรือ IC สแตนด์บายเนี่ยทำงานได้ไหมเราก็เช็คตรงนี้เลยนะครับสายสีม่วงนะสายสีม่วงนะครับต่อเลยนะครับภาวนาอย่าให้เสียนะครับตรงนี้นะสายสีม่วงนะครับอันนี้คือสีม่วงนะครับนี่สีม่วงถ้าเห็น5โวลต์นะครับถ้าเห็น5โวลต์ก็คือโชคดีครับ IC standby ไม่เสียนะถ้า IC standby ไม่เสียแบบนี้นะครับแสดงว่าไฟ power on จะต้องมีถูกไหมไฟ power on เส้นสีเขียวนะ energy power on มีเรียบร้อยนะครับ power on มีนะครับแสดงว่า IC standby แล้วก็ IC start up หรือ IC เปิดเครื่องฝั่งไฟต่ำสามารถทำงานได้นะครับสามารถทำงานได้เรียบร้อยจากนั้นเราลองกด power on ดูนะครับว่าพอเรากด power on แล้วเนี่ยนะครับ PWM พุ่งออกไหมถ้า PWM พุ่งออกสัญญาณ PFC พุ่งออกเนื่องจากว่าตัวนี้มันมี PWM 2 Channel Channel ที่1ก็คือ PWM Drive Channel ที่2ก็คือ PWM เพื่อการ PFC เราก็เช็คดูว่าPWM 1 PWM 2เนี่ยนะครับออกไหมเวลาเรากดเปิดนะครับถ้ากดเปิดแล้วนะครับสามารถเปิดได้นะครับนั่นหมายความว่า PWM เนี่ยสามารถทำงานได้เป็นลักษณะการซ่อมตามลำดับนะครับซ่อมตามลำดับนะตรงนี้นะครับตัวนี้ก็คือหลอดไฟที่เป็นไฟ12โวลต์นะครับชุด PFC ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับตอนนี้คือเราจะเช็คชุดไดร์นะครับว่าชุดไดร์ทำงานปกติไหมถ้าเรากด power on เข้ามาเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ IC standby ทำงานปกติแล้วถูกไหมถ้าเรากด power on มาเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นไฟสว่างแล้วก็ติดแช่ได้เนี่ยแสดงว่าชุดไดร์ทำงานปกติstandby ทำงานปกติก็เหลือแต่เราเอา MOSFET PFC มาใส่โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะเรามารอดูกันนะครับเปิดไฟเข้ามานะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับการเปิดเครื่องจะเปิดได้ไหมนะ3 2 1เปิดได้ถ้าเราปลด PFC ออกนะครับเครื่องก็สามารถเปิดการทำงานได้นะครับแต่มันจะไม่มีการบูต PFC ขึ้นนะครับไฟ300ก็อาจจะตกลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเช็คกันนะครับ3 2 1เนี่ยอันนี้ก็คือเปิดได้ปกติเนี่ยกดแช่แล้วถ้ากดแช่แล้วเปิดติดปกติอันนี้คือปกติจากนั้นเดี๋ยวเราวัดไฟ300นะครับวัดไฟ300ว่าเขาตกไหมนะครับในขณะที่เราเปิดเครื่องเนี่ยถ้าไม่มี PFC เนี่ยเราก็อาจจะเห็นไฟ300หล่นนิดหน่อยหรืออาจจะไม่หล่นก็ได้แต่มันจะไม่มีการบูตขึ้นนะครับจริงหรือเปล่า3 2 1นะครับไฟ PFC หล่นลงเห็นไหมครับกินโหลด1หลอดนะตัวนี้ 1.8 แอมป์นะครับตัวนี้ 1.8 แอมป์ตอนนี้ไฟ C400 ได้319แล้วนะครับถ้าไม่มีชุด PFC นะครับก็สามารถเปิดการทำงานได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้โหลดฝั่งไฟต่ำสูงไฟ High Volt หรือไฟ C400 เนี่ยนะครับหรือไฟ300เนี่ยก็จะหล่นลงนะครับตามจำนวนโหลดนะครับก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพการไดร์เนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพตอนนี้ได้319โวลต์นะครับพอเปิดครับไม่มี PFC นะ3 2 1ได้316หล่นลงนะครับครับและนี่ก็คือตัวอย่างการตรวจซ่อมตามลำดับนะเรื่องของการปลดตัวช็อตออกการวัดหาตัวช็อตนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราจะต้องวัดสัญญาณ PFC นะครับว่าเขาออกไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้
PWM ออกแล้วฝั่งไดร์แต่ PFC เราไม่รู้ว่า PFC ออกไหมนะครับก็เดี๋ยวเราใช้สโคปวัดสัญญาณ PFC กันสักหน่อยนะครับว่าเขาออกไหมนะเราก็วัดที่ขาเบสนะครับของทรานซิสเตอร์ NPN เลยขาเบสเขาเชื่อมอยู่กับ R10 โอห์มนะครับ R10 โอห์มแล้วก็อาจจะวัดที่หลัง R เลยนะครับวัดที่หลัง R เลยนะเดี๋ยวเรามาลองวัดสัญญาณ PWM กันนะครับสัญญาณ PWM ที่เป็น PFC นะครับเพราะว่าชุดไดร์เขาทำงานได้แล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่าสัญญาณ PFC เนี่ยเขาจะออกไหมหมายถึงว่า PWM เนี่ยมันมี2ช่องนะครับผมวัดอยู่หลัง R นะครับหลัง R 10 โอห์มเนี่ยนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวผมเดินไฟเข้ามาก่อนนะครับพอเรากดเปิดเนี่ยจะมี PWM มาไหมถ้ามีก็ดีนะครับ3 2 1นะครับเนี่ยครับสัญญาณ PWM Duty Cycle ตั้ง 94% พร้อมที่จะมาบูสต์ PFC นะครับซึ่ง Duty Cycle 94% เนี่ยเป็นการจุดพลังงานขั้นสูงมากเป็นการจุดพลังงานขั้นสูงสุดเลยนะครับที่ความถี่78กิโลเฮิรตซ์นะครับ Duty Cycle บวก 94% นะครับหรือ 95% โดยประมาณนะตีไป 95 นะครับบวกขึ้นให้เขานิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมรูปขึ้นสัญญาณนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะผมปรับให้ดูทีนิดนึงนะครับมาทั้ง2ช่องเลยไหมนะครับช่องนี้มาไหม3 2 1นะครับจะต้องมา2ช่องเนี่ยเห็นไหม78กิโลเฮิรตซ์ Duty Cycle 94% นะครับเดี๋ยวขยายให้เขานิดนึงขยายแบบนี้นะครับนี่นะครับ Duty Cycle เห็นไหมเดี๋ยวปรับนิดนึงนะครับเนี่ยครับ Duty Cycle 94% รูปสัญญาณพันเป็นอย่างนี้เห็นไหม1ลูกหนามากนะครับ1ลูกหนาๆเลยนะครับปิดนิดเดียวนะครับเนี่ยก็คือการจุดพลังงานขั้นสูงสุดเหมือนกับที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับสัญญาณ PFC นะใครอยากรู้เรื่องสัญญาณ PFC นะครับไปดูคลิปในช่องผมนี่แหละนะครับเรื่องทรานซิสเตอร์ตอน Boost Converter แล้วก็ Boost Mode นะครับตอนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องตัวแปรสร้างเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีการทดลองให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่1เนี่ยจะพูดถึงทฤษฎีคร่าวๆนะครับแล้วก็รูปแบบการจัดวงจรนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไปต่อยอดกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่มีสัญญาณ PFC Boost เข้ามาแต่พอเปิดแล้วครับ3 2 1นะครับเนี่ยครับลูกคลื่นเนี่ยเต็มเลยนะครับคลื่นหนามากคลื่นหนานะครับแต่ละลูกหนามากนะครับ 94% บวกนะครับนั่นหมายความว่าตอนที่เขาบูสต์เนี่ยหรือมีการทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะบูสต์สัญญาณ PFC เนี่ยนะครับบูสต์ไฟเนี่ยอาจจะขึ้นไปได้ถึง400โวลต์เลยนะครับ400โวลต์เลยแต่ว่าจะไม่เกินค่า C หรอกนะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือเปิดการทำงานได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ทรานซิสเตอร์ไดร์นะแล้วก็ผมยังไม่ได้ใส่มอสเฟตนะครับมอสเฟตผมกำลังสั่งมานะครับมอสเฟตผมกำลังสั่งมาอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราเช็คว่ามีการไดร์เรียบร้อยระบบไดร์ทำงานได้เรียบร้อยก็จบไปนะครับแล้วก็สัญญาณ PFC ก็มาคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับลำดับการตรวจซ่อมนะครับการไล่เช็คตามลำดับนะของวงจรที่เราไม่เคยตรวจซ่อมมาก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาในการไล่วงจรนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรียนรู้เข้าใจถึงระบบการไดร์พลังงานนะครับเรื่องหม้อแปลงนะครับเรื่องไฟแบ็คคอนเวอร์เตอร์นะครับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับที่ช่องนะครับเรื่องPFC ไปดูคลิปย้อนหลังเรื่องทรานซิสเตอร์สำคัญมากทั้ง NPN PNP แม้กระทั่งเรื่องตัวต้านทานปรับค่าได้ซีเนอร์ไดโอดก็สำคัญนะครับเรื่องตัวต้านทานพูอัพพูดาวก็สำคัญเหมือนกันเรื่องออปโตอยู่ที่ไหนเรื่องออปโตเนี่ยผมจะไม่ได้แตกมาเป็นคลิปออปโตโดยตรงนะครับแต่ว่าออปโตเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการขับกระแสสูงให้โหลดเรื่องการควบคุมระยะไกลนะครับเรื่องฟอสซี่โลจิกก็มีนะครับเรื่องอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปค้นคว้าดูกันนะครับที่หน้าช่องได้เลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะก็จะได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ